ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเพดานนะครับหรือไฟห้องโดยสารของรถออฟต้านะฮะเชฟโรเลสออฟต้าครับปี 2007 นะครับเป็นออฟต้าตัว 2 นะฮะอุปกรณ์นะครับก็มีหลอดไฟใหม่นะฮะที่จะเปลี่ยนแล้วก็ไม้บรรทัดเหล็กนะครับผมจะใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะฮะซึ่งต้องใช้ไม้บรรทัดเหล็กที่บางๆนะฮะหนาๆใช้ไม่ได้ครับโอเคอันดับแรกนะฮะเอาไม้บรรทัดเหล็กนะครับเสียบเข้าไปตรงร่องนี้นะฮะมันจะมีร่องเล็กๆเดี๋ยวอันนี้เป็นร่องรอยการแงะของครั้งก่อนนะฮะผมเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการเปิดโคมนะฮะคือเปิดฝาโคมนะฮะเอาไม้บรรทัดเหล็กเสียบเข้าไปตรงร่องนี้นะครับแล้วก็แงะเบาๆนะครับอย่างแงะแรงนะครับแงะแรงแตกยากมากปิดไฟกันนะครับนี่นะครับหลอดที่ผมเปลี่ยนเข้าไปนะครับเป็นหลอด SMD นะครับ SMD มีอยู่8 ดวงนะครับความสว่างก็อยู่ระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่มากนะเดี๋ยววัดความยาวของไฟแคปซูลนี่นะเอาด้านนี้วัดความยาวนะครับของหลอดแคปซูลตัวนี้ยาวประมาณ1 2 3 4ประมาณ44มิลลิเมตรนะฮะถูกหรือเปล่าวะไม่ใช่ฮะความยาวของหลอดแคปซูลตัวนี้นะครับยาวประมาณ36นะครับ34 ถึง 36มิลลิเมตรนะครับสำหรับใครที่จะเอามาเปลี่ยนก็หาหลอดไซส์ขนาดเท่านี้นะครับถ้าว่างกว่านี้ก็จะลำบากแล้วนะโอเควิธีการเปลี่ยนนะครับก็ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใช้นิ้วนะฮะง้างเหล็กด้านข้างออกนะครับ2 ด้านนะครับเดี๋ยวผมจะง้างให้ดูมีมือเดียวด้วยผมไม่ถอดแล้วกันนะครับขี้เกียจถอดโอเคอันนี้หลอดที่ผมเปลี่ยนนะครับข้างหลังจะมีซิงค์นะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเพจของไฟ SMD 8 หลอดนะครับถ้าสามารถใส่หลอดที่มีจำนวนเพจเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าให้เกินตรงร่องตรงนี้หลังจากเปลี่ยนหลอดเสร็จนะครับก็ลองเปิดไฟดูถ้าไฟติดก็เป็นว่าเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนหลอดนะครับโอเคปิดไฟแล้วก็ประกอบแผ่นนี้เข้าที่เดิมนะครับ